นู่นมาอีกแล้วไปดิเดินดิเดินไปดิก็ใช่ไงลูกเอาจะไปต่อยหมาเอาอันนี้ใครดูทำท่าดูใครเนี่ยแล้วต่อยสวัสดีทำไงสวัสดีครับก้มหัวด้วยเหรอบายบายส่งจูบแล้วส่งจูบโอ้ยต่อยโทรศัพท์ทำไมเนี่ยโอ้มาแล้วเอามาแล้วไหนดูดิหมาฝาแฝดเหรอหนีทำไมอะหนีทำไมไปดิลงมาดิไปแล้วลูกไปแล้วตะกี้จะต่อยมันไม่ใช่เหรอน้องวิ่งทำไมโอ้ฮะมันอยู่นี่แหละหมาน้องเรียกหมาที่หมาอันนี้ที่จะต่อยตัวเองลงดีๆเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวล้มจนได้ต่อยตัวเองหมามันไม่ทำอะไรหรอก